สียงอะไร ได้ยินเสียงผี ยินยังไง ที่แบบอ๋อในหัวอันนี้แบบว่าไม่ได้อินนะแต่ว่ามันงงในตัวละครว่าพูดคำหยาบได้ปะนี่เป็นอะไร โอเคงั้นมาซีนไหนเล่นยากที่สุด ผมตอบอะไรที่ตอบไม่เหมือนกันแน่เลย มา เอา เพิ่ม ที่หนึ่ง พูดเลยพูดเลย ก็คือฉากที่อะไรนะแบบตะโกนเสียงกับพ่อใช่ไหมเราต้องเล่นกับหมา3 ตัวแล้วก็หมา3 ตัวนี้มันทำงานลำบากมากมันชอบไปดมตรงบริเวณส่วนตัวของพ่อแล้วก็เราต้องคัดแบบหลายรอบแต่ว่าเราต้องมีสบายก็เลยมันเล่นยากนิดหน่อยนะครับ ดมขาพ่อหรือว่า ดมสุดแขน เอาสูงขาท่อนขานี่ เอาเป็นว่าแบบระหว่างเข่ากับ ก็คือซิกแพคขาอ่อนเข็มขัดพ่อบริเวณเข็มขัด อ๋อโดนเข็มขัด แต่มึงจะทำให้มันหลุดได้ได้แล้วกัน อีกท่านครับเสียอะไรนะ กูกำลังนั่งคิดอยู่ดี นี่ผมจำไม่ได้ผมเคยพูดคำถามนี้เจอบ่อยมากแต่ตอบรู้สึกตอบไปหลายซีนมาก ยากมากเลยแล้วแทบจะ มีซีน แทบจะทุกอันเพราะว่าเราไม่ได้เล่นกับคนไทยนะเราเล่นกับอีกคนละภาษาเงี้ยซึ่งมันทำงานก็ค่อนข้างลำบากเพราะว่าเราต้องจำบทของเขาทั้งหมดแล้วก็ของตัวเองทั้งหมดแล้วก็เราต้องฟังเขาว่าเขาพูดเขาพูดเป็นอีกภาษาหนึ่งภาษาจีนแล้วเราก็ต้องฟังเขาว่าเขาแบบสื่ออารมณ์ยังไงเนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็คำเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาแบบพูดออกมาแล้วอารมณ์มันเป็นยังไงเลยเงี้ยซึ่งผมก็ต้องจำบทของเขามาให้หมดอะไรเงี้ยยาก ก็คือทุกฉากพี่นะเก่งว่ะเก่งจริงอ่ะ แรกเลยอ่ะ เอาวงมาก่อนเอาวงมา ผมว่าตัวของผมอ่ะจริงๆเนี่ยมันยากตรงตอนไปค่ายอาสาครับผมแฮปปี้หรือผมอะไรอยู่กับเพื่อนอ่ะผมต้องไม่แฮปปี้อ่ะเดี๋ยวนะยิ้มแต่ไม่แฮปปี้ทั้งค่ายเลย ไม่มีแบบฉาก เฮ้ย มันจบไปแล้ว อ๋อไม่แต่ ไม่ต้องได้ อะไรของเขา ไม่สปอยไม่สปอยไม่เงี้ยเลยนะ กลัวกันแล้วเลยนั่นแหละที่ค่ายอาสาคือคิงมันดาแฮปปี้ไม่ค่อยได้มันเล่นกับเพื่อนมันก็ต้องแบบมีเศร้าอยู่ข้างในตลอดเวลา เป็นอินเนอร์ข้างในนะเศร้าเราหมดนะ คิดไม่ออกถ้าพูดก็เหมือนไม่เหมือนเดิมอีกอะแต่ตอนนี้ที่นึกได้ส่วนใหญ่จะเป็นซีนที่ถ่ายกับต้องพึ่งธรรมชาติ เช่น เช่นป่าหรืออะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ที่นึกขึ้นได้อย่างคือซีนกระโดดน้ำ อ๋อ เพราะว่าไม่เพราะว่าคือน้ำมันไหลตลอดเวลานึกออกป่ะพอกระโดดลงไปมันต้องว่ายทวนแล้วมันก็จะมีความลื่นๆมันไม่ได้ยากตอนกระโดดไม่ยากตอนขึ้น เน่าไหม มากก็คือตอนโดดอะไม่เท่าไหร่แต่ตอนขึ้นมันแบบปีนขึ้นแล้วมันลื่นด้วยอะไรก็ลำบากคำนึงก็3-4 รอบแล้วก็โดดปีนกระโดดเนี่ยหมดแรงแต่ดีนะวันนั้นถ้าไม่เป็นปอยกระโดดถ้าปล่อยปอยกระโดดคือน้ำหมดเลยนะปุ้งเคยดูป่ะปุ้ง ถ้าเชื้อโรคแบคทีเรียเข้า ก็จะโดนล้อเยอะแล้ว เข้าไปแล้วเนี่ยแต่พอหลังจากนั้นนี่เข้าไปแล้วส่วนหนึ่ง เคยดูการ์ตูนนะปุ้งนะ มา มึงจะเบียดกูร้อง อ้าว ที่ไหนนะ จริงป่ะ นั่นทำไมปากทำปากเดียวไม่เห็นอะไรเหรอสิ่งไหนยากสุดอีกเหรอ ปอยอ่ะ ปอยก็เกือบทุกซีนเลยนะเกือบทุกซีนเลยนะไม่บางซีนเสื้อนะครับ อ๋อรู้แล้ว ซีนที่ไปค่ายอาสาเป็นซีนที่เจอโบดกับไมค์กำลังจูบกันในป่าทำไมหึงสิแฟนก็หึงสิไม่แล้วพอหลังจากนั้นพอเห็นปุ๊บแล้วเราก็กลับไปอยู่คนเดียวแล้วก็แบบทำไมนอกใจอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำตาไหลเนาะแบบเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละยาก อยากรู้ว่าฉากตอนแบ็คขวดนี่มันจริงไหม ไม่คนที่จริงงาน ไม่นี่ว่าซีนที่ยากที่สุดสำหรับปอยคือซีนที่มีคอนติเนียเยอะ ใช่ เพราะปอยเป็นคนที่ไม่จำคอนติเนียตัวเองเลย จริง เลยจริงเลย พอเลยพอแล้ว ยาวแล้ว เลย ใช่แต่ซีนนั้นน่ะยอมรับว่ามันต้องไป
เข้าไปในป่าต่อใช่ไหม อ่า แล้วคือนางต้องร้องไห้หนักมากนางต้องร้องแบบเป็นบ้าไปเลย แมว แล้วคือนางร้องเป็นบ้าไปเลยแล้วแบบทุกคนนั่งลุ้นหมดเลยว่าแบบปอยมันจะทำได้ไหม ซึ่งจริงๆ ตอนนั้นมันก็มีเทคนิคคือเทพบอยร้องไห้คือทุกคนลุมด่าบอย เฮ้ย จริง ไม่ใช่ เอาไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ว่า หรือว่าแบบเป็นเทคนิคให้ทุกคนลุม ไม่ ด่า ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ผมว่ามันไม่มีอะไรยากเลยเพราะว่าผมไม่ได้คิดอะไร โอเคเลย อะไรนะคืออะไรขอชัดๆอีกทีหนึง ก็พูดแบบมันตอนจบแล้วไม่เหรอ ยิ่งหมดเร็ว เขา มา บอก กว่าแบบเขาไม่คิดอะไรเลยเขาไม่ได้คิดอะไรกับไอ้ตัว ก็ไม่ได้คิดเลย พี่น้องกัน ฟอง โอ้โห ไปทางหัวใจ ไม่รู้สึกเฉยๆเพราะว่าชุดป้ายชุดป้ายไม่ยากเสีย จนป้าพี่ยาโอนเป็นจริงเป็นของจริง ไม่ยากผมนึกย้อนไปทีก็น่าจะเป็นซีนที่ต้องลงน้ำมันตกเพราะว่ากางเกงมันพอง แล้วสะดุดว่า ไม่ลงแต่ว่า ไม่ใช่เรา เดินอยู่กับป๊อกอะขามันป๊อกเข้าไปในน้ำมันเป็นแบบเป็นไม้อะไม่อินอะดิ เพราะเดินอยู่ ป๊อก ป๊อก เช่นอีกาบินแล้วนะเนี่ยทุกคนแบบอะไร ไม่เพราะว่าขามันป๊อกเฮ้ยบางทีไม่ได้จะเล่นมุกจริงโอ้โหคือมาแบบเนียนๆแบบ ตั้งใจ นิ่งๆอะไม่น่าจะมี บอกว่าโอเค ป๊อก คำถามต่อไป เด็กด้วย หมดเขาแล้วเหรอ ยังไม่ครบนะ เหลือครบปะครบแล้ว แล้วใช่ปะ เอาล้อ เอาครบแล้ว ครบแล้วเหรอน่าตอบยัง เอาแล้ว อยากรู้เรื่องซีนของใคร เพราะแต่ละคนอ่ะไม่ได้อยู่ตอนที่ถ่ายของกันเอง ก็ไม่รู้อะไรเลยครับเพราะอยู่แต่โรงพยาบาล พอมึงไปแต่โรงพยาบาลเนี่ย เป็นคนไข้เหรอ ค่ายก็ไปนะ เฮ้ยดีว่ะ ค่ายสา อะไรอะไปให้ก็ไปไงหรือว่าซีนอื่นๆไง ยี่พี่ไปทำอะไรนะเขาไปทำอะไร เขาขึ้นรถเมล์จะแป้งหมดจมูกไม่ได้นั่งฟังนะ ไม่ทำอะไรวะ ได้ถามอะไรมา โอ้โห เราไปปลูกปลา อ๋อขอสมัครไปด้วยไงอยากไปร่วมด้วยเดือนชวนพี่ชายแล้วพี่ชายก็ไปเจอหมอพี่ฟ้อง หมอพี่ฟ้อง หมอเนี่ยหมอเนี่ยหมอ เดี๋ยวนั้นเป็นย้ายฝ่ายไหนนะในเรื่องอะ ฝ่ายแม่ฝ่ายแม่ ใช่ ฝ่ายแม่ สายตาปล่อยว่างเปล่า เราก็ไม่คอนแล้วก็ไม่จำอะไรเลยคือมันจำอะไร อยากรู้ตอนไปค่ายที่เราอะไรนะไปฉายตามหาไอ้บอยกันมันไปอยู่ไหนนะตอนนั้นที่มันอยู่คนเดียว ก็ตอนนั้นเหมือนทะเลาะเหมือนตอนนั้นที่ ไม่เขาถาม จำ ไม่ตัวไอ้บอยเนี่ย อยู่ไหน ทำอะไรอยู่ ไม่มันว่ามันเล่นจริงอ่ะถ้าสมมติว่ามันเลยทำแบบนั้นใช่ไหมแสดงว่าไม่ได้ดูซีรีส์ไงเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราดูซีรีส์จบไปก็ต้องรู้ ไม่ใช่ ไม่หมายถึงตัวนักแสดงคนเนี้ย ไม่ใช่ไอ้บอสไม่ใช่เดือน วอชมันอยู่ไหน เข้าใจตอนนั้นอยู่ไหนบอลโอเคอันนี้คือเข้าใจในวงการนะ ใช่ ตอนโอ้ยบอลเป็นอะไรหรือเปล่าโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหมือนจงใจอ่ะ วันหน้าลำใหญ่เลย แล้ แล้วมีคำถามเหมือนกัน อ ถามว่าที่ไปจูบกันน่ะได้เดินสวนกูบ้างไหมในซีนอ่ะ จูบกัน ในค่าย ริมคลองอ่ะ ใครมึงถามว่าใครจูบกี่คนอ๋อ โยนอ่ะไม่มีดิ ก็ไม่มี แล้วเขาจูบเราก็จะเดินสวน เขามีทับพี่ใช่ป่ะ หมายถึงว่าในความเป็นจริงอ่ะนี่ไม่รู้ว่าดีว่านี่ไปนั่งก่อนนะที่จูบกันนะรู้ยัง เขาจริงเหรอ อ๋อใช่ตัวเดียวกัน แล้วเราเดียวกัน ทับพี่ คืออยากจะถามว่าจิตใจมันทำด้วยอะไร ไม่เขา พี่รู้ว่าพี่ได้ดูว่าดูใช่ไหมที่มึงทำตัวอ่อยใส่มือ ปล่อยตรงไหนไม่ปล่อยปล่อยทุกคนเลยทุกคนเลย แล้วเรามองหน้าแดงด้วยแดงเลยโอ้แดง คืออยากถามว่าไอตอนที่แบบฉากสุดท้ายที่มึงจูบกันอะแล้วแบบมือแบบมึงแลบมากเลยแบบ ไม่ใช่สุดยอดแล้วไม่ใช่แหละคือจะบอกก่อนว่าอันนั้นอ่ะมันจะเป็นซีนแบบสุดท้ายถ่ายปิดกองแล้วคือความเป็นเดือนหนาวมันเต็มเปี่ยมมากใช่คือความเดือนหนาวมันเต็มเปี่ยมแล้ว จะบอกว่าความอารมณ์ที่พุ่งอย่างนี้ มัน จะ จะ นั้น แล้ แล้ว ว ก็เลยปล่อยแบบ อ้าวแสดงเพิ่งมาเป็นเดือนหนาว เฮ้ยคุณเพิ่งมาใช่เฮ้ย พอให้จับหา โอ้ไม่ต้องไปอินคาแรคเตอร์เหรอ จับหาแล้ว ทำไม มึงยังไม่รู้อีก รู้สึกเป็นไงบ้างตอนนั้นแบบเหมือนมึงแบบ
รู้สึกจริงๆอ่ะรู้สึกจริงว่า รู้สึกจริงๆแต่แบบจริงๆรู้สึกจริงๆนะตอนนั้น รู้สึก ว่า เปล่า ร้อน ไปกินดูขนาดแต่กล้องมีนิดยังตะโกนด่าเลยพอจบซีนอ่ะอีแดด นี่ก่อนซีนนั้นคือเห็นไอ้ปอยไปซ้อมอยู่กับพี่โตนะจะซีจูบ อ๋อไม่ใช่ ชั่วโมงเลย ผมมีคลิปด้วยในมือถือ เฮ้ยมีคลิปด้วยเหรอ แล้วพี่โตแบบเฮ้ยไอ้บน นั่งเล่นกันอยู่หน้าห้อง เฮ้ยไอ้บน รู้เลย ไม่แล้วทำไมต้องพูดถึงว่าเรื่องโลเคชั่นถัดกัน เขาอิจฉาแหละง่าย คือไม่นั่งกันก่อนเหรอ ๆโอ้ ถ่ายก่อนกัน คุณไม่ดูเบรกดาวน์ซีนคนอื่นเลย บู๊ นะ เอ้ยนายขอลองจับหนังแมวหน่อย ไม่จับมือโน้ต หมายถึงว่าลำไยเป็นตัวนู้นแล้วไปจ้างจับตัวนู้นตรงนี้มันไม่ได้หรอก จับหนังแมวหน่อยสิเอ้าไม่งั้นมันสนใจ อะไรก็รักอ่ะ แมวไม่สนใจดูดิแมวอยู่ในมือใครก็อยู่ในตำนานอ่ะพอผ่านพอปุ๊บนี่ก็โดน ดูมันไปเช็ดนู่นเช็ดนี่แล้วรู้สึกสกปรก พอคุยเรื่องอะไรกองกันนะคุยเรื่องในกองกัน อยากรู้ว่า สนใจอะไร อยากรู้ว่า ว่า รู้สึกยังไงตอนถ่าย อะไร คุยเล่นกันมาตั้งนานสรุปจบปิดกล้องคนอื่นเขาไปไหนตอนไหนแล้วเราอ๋อไม่มีอะไร จริงไม่ดีมากไม่มันไม่มีอะไรมันอยู่ที่ใจคนคือครับใจคนเราไม่ใช่ แล้วใจตอนนั้นน่ะคือยังไง โรเลไหม ไม่มันว่าทำไมวะ มีคำถาม ในหัวอันนี้แบบว่าไม่ได้อินนะแต่ว่ามันงงในตัวละครว่าพูดคำหยาบเลยปะไอ้นี่เป็นอะไร อะไรครับเนี่ย แบบว่าไม่เข้าใจใช่ไหมใช่ก็ดูแลแล้วสุดท้ายมันแบบตบไหล่แบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย เอาก็ดูแล ก็พี่น้องไงครับ โอ้ไม่ดูแล คนละคิดมากคนเดียวไม่มีใครมาคิดเลยกล้องอ่ะ เอาจริงป่ะถ้าผมเป็นหมอทาราผมก็เป็นแค่พี่น้องนะเพราะตอนเปิดฟีดปุ๊บเขาก็เป็นบ้าใส่พี่ขาวอยู่ดีก็โมโหอยู่ดีก็ ดอกไม้ไม่ดอกไม้ ไม่ถ้าเป็นคนอะไรเขาจะไม่ยุ่งเลยแต่ไอ้เนี่ยมันเดินยิ้มอ่ะ มึงก็บ้าเหมือนกันเนี่ย เงี้ยตลอด เดินยิ้มอ่ะ โดนด่าแล้วยิ้มแฉ่งอยู่เลยบ้าอย่างเงี้ยหรอ ไม่รู้สึกอะไรอยู่อ่ะตอนที่เล่นแล้วต้องยิ้มอ่ะมันรู้สึกฝืนมาก ยิ้มปกติ ถ้าเป็นคนที่โดนแบบอย่างนี้เลยใช่ป่ะ มึงไม่สั่งวันนี้มึงไม่ขายให้กู นี่ก็จะตอบนี่ก็จะตอบเป็นตัวเองเลยเหรอก็บูลลี่บูลลี่ไปหาแม่ ถามแม่มาหากูเรามาลินไม่ให้กูอย่างเงี้ยมันไม่มีเซนไง ไม่แต่มึงก็ต้องขายให้กูป่ะวะ เออ แต่ว่าทารามันก็ใจดี แต่ที่ฟังไม่รู้เรื่องจริงนะเซนแล้วนะ ไปถึงทารา ไม่ถึงทาราไม่ใช่ อย่างเงี้ยนะ ปล่อยเขาไปคุยกันเอง อยากรู้เรื่องซีนจูบเพิร์ดกับเด็ก อยากรู้อะไร อ๋อคือก่อนหน้านั้นน่ะแม่บ้านเราถ่ายของเราทำส้มตำปลาร้ามาให้แล้วผมก็กินแล้วก็ ก็เลยไปซ้อมกับแม่บ้านก่อน ไม่คือไม่รอ ด้วยบ้า ดูตา นะพี่ก็โดนไปเต็มๆเลยนะ อ่า ก็มันไม่ได้แบบ ไม่ได้มาก มาก ไม่ได้แบบละลิ้นขนาดนั้นนะมันแค่แบบ ไม่ต้องแลบลิ้น มีลิ้นออกมาเนี่ย ไม่มี เฮ้ยมีลิ้นเหรอ เฮ้ย สมบทบาทครับ ไม่คือจริงๆอ่ะปีที่แล้วเราเคยถ่ายฉากจูบครั้งหนึ่ง ในเต็นท์ ใช่ ถ่ายแล้วเหรอ เคยถ่ายไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้พี่แซม excuse me คุยอยู่นะครับ มารยาทกันมารยาท คุยอยู่เหมือนกันเนี่ย มารยาทนิดนึงนะครับ ชอบเขาว่าอีกคิ้วมี อะไรนะเขาอะไรนะ อีกคิ้วมี อีกคิวได้ไหม ต่อ แล้วก็คือปีนี้อ่ะพี่แซมเขาก็ขอแบบเพิ่มเติมนิดหน่อยเขาไม่เอาแบบแค่แบบสวยขึ้นปกติเขาแบบขอขยับมากขึ้น ขยัน ขยับ คือมันไม่ใช่แค่ปากโดน มันไม่ใช่มันเหมือน ให้เป็นปุ๊บเป็นอ่ะนะให้มัน ให้มันมีแบบ น้ำลาย ไอ้เนี่ยไม่ใช่แค่ อ๋อนึกออกแล้วเวลาจะจูบกันแล้วก็แบบ ดึง ยกลงเหมือนก่อนยกลงกันหน่อยยกลงกันหน่อย เนี่ยทีเนี้ยมึงไม่ด่าอะไรสักคนเลย เราเป็นนักแสดงเนาะก็เลยบอกพี่แซมว่าได้ครับ อ๋อแล้วก็บอก แล้วก็บอกทะเลไว้ก่อนว่าทะเลอันนี้เราไม่ได้แบบคิดจะทำเองนะพี่แนนแบบไม่ใช่พี่แนน พี่แซมไม่ใช่ ตัวละครเนี่ยจะท ไม่พี่แซนเขาขอมาอะไรเงี้ยก็เผื่อแบบตกใจ
ไม่พี่ตอนนั้นผมหน้าชาไปแล้ว ที่ชอบอ่ะ คือมันเป็นซีนอารมณ์ของไอ้คิงเลยซีนแบบระเบิด คือ จะ ซี ร้อน ง นั้ ไห้ นเลยน่ากลัวมากนะน่ากลัวแบบ คือมันไม่ได้จุดแบบ feeling แบบ มันไม่ได้เป็นฟินนะมัน มันเป็นโมโหอยู่ตอนนั้น แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่ทะเลบอกว่าออกไป อะไรพวก ถั นั้ ด น ดันเราคว่ำเลยไอ้เนี่ยจริงเหรอ พอใจมึงอ่ะจริงเหรอ ที่มันเป็นรอบกล้องอ่ะ หักแรงมากเลยอะก็คือให้ออกไปจากเฟรม แล้วก็ออกจากเพลงกลับมาทำหน้านิ่งปกติ ไอ้อยากถามว่าไอ้จังหวะที่พี่ออกไปจากเฟรมพี่คิดอะไรอยู่อะแบบกูต้องรีบกลับมา นาที ก็แบบได้นี่มันจะมา จะโมโหเลยแต่ละว่าอะไร ผมว่าคีบคนติด เฮ้ยแล้วตอนนั้นคือคิงมันหัวแตกอยู่ เล่นสักพักชิบหายโมโหจนลืมว่าต้องเล่น acting หัวแตกด้วยนิดนึงยังเจ็บอยู่จับมา ถือว่าจบ แต่ว่าแบบทุกคนอ่ะหลังมอนิเตอร์อ่ะลุ้นแล้วก็คิดกับพวกคู่นี้เขาจูบกันแบบบาง จริ ที ง แบบมีการหยุดแล้วก็จูบอีกรอบนึงไง เต้นด้วย เสียงอะไร ได้ยินเสียงพีท พี่นี่ไง พีทแบบอ๋อ พี่แล้วผมจำได้ตอนเราถ่ายซีนเล่นกันอ่ะมันอยู่ค่ายอาสาใช่ไหมแล้วมันมีชาวค่ายหรืออะไรจริงๆที่มาพักที่รีสอร์ท ใช่ใช่ เขาเปิดเพลงเพื่อชีวิตกันอยู่นะ ใช่จริงๆน้อง มันทำให้การจูบครั้งนั้นมันขึ้นมา บัวลอยพี่ตอน จูบไปยุทธศาสตร์จีนใจเด็ดเดียว กี่เทคสองเทค สอง กล้องมุมละเทคก็สองมุมนะ โอ้ยถือว่าอย่างนี้ต้องผ่าน ไม่กี่เทคที่อยากเล่นบ่อย อะไรครับ อะไรครับกี่เทคเรากี่เทค ย้อนเลยย้อนนะ จำไม่ได้อยู่นะ เราเนี่ยแค่นี้ก็ผ่าน แต่ แล้ว ว่าจุดนั้นใช่เอาแบบเทคได้จุดอันเดียว สองท่านเองก็ได้ สองนั้น ต้องถามว่าไปปอยไปซ้อมจุ๊บกับทีมงานพี่โต๊ดของเรามากี่เทค อันนั้นก็ต่อบทยังไม่ทันผ่านนะไม่ถ้าไปซ้อมแล้วจุ๊บไปเนี่ยเปลืองละตอนนี้เปลืองมาก มันพร้อมแบบไม่โดนจริงพี่มันลิ้นยันไว้ก่อน เฮ้ยไม่ใช่ไม่เอาแบบทิชชู่บางๆ กับพี่โต้ใช่ไหม เป็นดวงเลยพี่ต้น เขาไม่เงียบอ่ะ เรื่องเป็นดวงเลย ทุกคนเชนเงียบมากเลยนะ เพราะว่าเป็นบุคคลที่ไม่ถูกจูบไง อ๋อไม่ต้องถามซีนพี่เชนหน่อยนะ นึกก่อน ยังจะนึกอีก จะนึกอะไรวะ นี่ อะไร นี่เขาได้โชว์บอดี้นะ อ๋อดีนะครับรู้แล้ว อันนี้เป็นอีกอย่างที่ผมมีแอบถ่ายไว้ในมือถือตัวเอง ไอ้ที่เป็นสตอกเกอร์ว่ะ เฮ้ยนี่ทำไมไหนพูด รู้สึกเป็นไงบ้างนะครับจริงตอนที่เขาเลือกโชว์แรกอะแล้วมีผู้หญิงอะ ตอนนั้นไม่คิดนะตอนนั้นไม่คิด นะ คือตอนนั้นไม่รู้เลยว่าต้องถอดเสื้อเอาจริงๆแล้วแบบพี่ผมต้องถอดจริงเหรอถามอยู่มากเพราะว่าไม่ได้ ดีนะไม่ใช่เรา มึงพูดเหมือนมึงจะบัฟกูอะจริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ครึ่งแบบก็ทำได้ว่า เอาอะไร ไม่ได้คนเดียว คิม เราไม่ต้องเหลี่ยมไม่ได้อย่างเงี้ย ใช่ไหม ไม่ได้เพิ่งคนเดียวด้วย ใครคนหนึ่ง ใครอะ เมาได้เปล่า ไม่ได้ ไหนทำตามใหม่ดิทำอย่างเงี้ย เดี๋ยว อันนี้ว่ามึงชี้เลยดีกว่าเราไม่เก็ตตาขนาดนั้น ชอบบัฟนางชอบบัฟ ไม่เขียน โอ้ยคลิปที่ลงไปอ่ะมีอยู่ ไปแข่งตะไลท์อ่ะมึงมาสิ ใครเขาเลยที่จะออกกำลังกายอ่ะอย่ามาอื่น มันไม่ได้ชื่อไลฟ์ ไม่ถึงไลค์ ไลค์กัน ไลฟ์สิ Excuse me เดี๋ยวขอคุยเลยว่าเราได้ยินอะไร Excuse me อยู่ มันแคส กูกำลังไลฟ์เขาพูดโตโต้เขาไม่พูดไลฟ์ ไม่คุณเราได้ยินว่าไปแข่งกับไลฟ์หมายถึงว่าหน้าท้องอ่ะก็เลยบอกกันว่าพอมาได้ชื่อไลฟ์คือชื่อโตโต้ คนที่มีซิกแพค จำเลยนะมันชื่อตัวบอลเล่าต่อครับ ไอ้มูสลีครับ ขอ excuse me กันเลย เนี่ยมันชื่อนี้เลยนี่ รู้สึกว่าระยะ3มือ โอเคเล่าต่อ ทำ ถามว่ารู้สึกยังไงที่อยู่ไอ้เนี่ยสัมผัส ทำไมต้องเรียกว่าไอ้เนี่ยมันนุ่มไหม มันนุ่มไหมนุ่มไหม แต่ว่าปอยมั่นใจว่าตัวเองมีซิกแพคโชว์สิแล้วจะออกกำลังกายมาเยอะแล้วใช่ไหม